ไงครับพี่ตรงนี้ทะลุเลยเหรอไหนต่ำคนมากเจอเลยเนี่ยเหรอไหลลงมาเนี่ยคนขับเหรอคนขับมีฝรั่งนักท่องเที่ยวเต็มเลยอุ้ยตายแล้วอุ้ยขอโทษทีมาอะไรเร็วขนาดนั้นน่ะรู้ดังพุ่มเลยนวลเพิ่งมาเมื่อกี้เหรอมาอย่างไรวะเนี่ยมาเลยคุณมันเลยโค้งมันมั่งต่ำเลยมองหัวรถขั้นขาวอยู่โอ้โหนี่มาแห้งมันมันบกเข่าเลื่อยมันเลยโอ้ยดีนะลูกน้อยไม่เป็นไรลูกเอ้ชนแรงอ่ะเสาไฟฟ้าน่ะนะไปเอาเนื้อย่างอีกคนนึงเพราะว่าเนื้ออีกคนเพราะว่าเหลืออีกคนนั่งหน้าเหลืออีกคนนึงนั่งอยู่ฝั่งคนนั่งหน้าหรือเปล่าจะมีคนอยู่ให้มีคนครับมีคนเยอะครับไม่หรอกอยู่ฝั่งขับมาข้างหน้าหรือเป็นหนังรถยกกันนู่นโอ้ยมันวิ่งขึ้นนี้เลยเนาะวิ่งขึ้นเนี่ยมาค้างมาก็เลยกระโดดข้ามนี่เลยนะปุ๊บนั่งแข่ย่างเล่นเพราะว่าเหลืออีกคนนึงย่างอยู่ฝั่งคนขับอ่ะต้องมุดเขารุดออกจากตัวรถไม่รู้เพราะว่าเขาเจอเราอยู่หน้านะครับอันละขับไปข้างนอกไม่จ่าลงยังไงวะรถมีใครแกล้งรู้ป่ะเด็กมันแหลกคนตรงนี้ก็ไม้ไปทานเนี่ย
ถ่ายเลย ไปทำไมเห็นเดินไปเหนื่อยไหมเนี่ยลงไปเนี่ย